ผมอยู่บนเกาะเล็กๆเกาะทรายอีกแล้วเพราะว่าน้ำมันลงมันหาหอยกันหาปูหาปลาตรงแถวๆนู้นนะครับ ไปดูกันเลยดูสิครับหอยเม่นครับ เจอแล้วครับหอยเม่นครับนี่ครับหอยเม่นเป็นกลุ่มเลยครับ3 ตัว 4 ตัวเลยตัวนี้มันกำลังจะไปหาเพื่อนๆของมันนี่ครับงานหอยเม่นครับ ต้นนะ กินยังไง แล้วก็ผสมกับอันนี้ครับ Спасибо, я фресо. นิดนึงเดี๋ยวมันเผ็ดเกินครับ อันนั้นคือ А ну, น้ำยำ подпишись на нее. ใช่ครับ แล้วก็ใส่มะม่วงครับ ผมจะไม่ใส่ทุกอย่าง แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ใส่ปาก อร่อยมากเผ็ดПо крайней мере, на Пхукете он уже не живет, а сдается. Ну, это просто ему удалось там что найти кому-то. อร่อยมากเลยครับ ต้องลองกินนะครับ ถ้าร้านอาหารไหนมีต้องลองกินมาก มันอร่อยมากเลย แต่ว่ามันเผ็ดนิดนึง มันคืออะไรนะ Просто съел на 2 года. มันคือหอยเม่น ไข่หอยเม่น Этого доктора не видел.